ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะคัตตี้ก็จะมาบอกเล่านะคะว่าคัตตี้เนี่ยทำธุรกิจอะไรบ้างนะคะอะไรที่เคยทำมาเลิกทำไปแล้วนะคะอะไรที่ยังทำอยู่นะคะแล้วก็ในอนาคตจะมีโปรเจกต์อะไรอีกบ้างนะคะบ้านรวยอยู่แล้วเหมือนที่ทุกคนบอกหรือเปล่าเฮ้ยทำไมแบบไปเที่ยวดูใช้ชีวิตดีจังเลยดูคุณหนูจังเลยนะคะเดี๋ยววันนี้มาเล่าให้ฟังนะคะภาพที่มองอาจจะเปลี่ยนไปก็ได้ถ้าวันนั้นเราฟังเสียงรอบข้างอะแล้วเราไม่ได้ทำอะวันนี้เราก็คงไม่ได้มาถึงทุกวันนี้ซื้อรถคันแรกในชีวิตได้ซื้อบ้านหลังแรกให้ตัวเองได้นะคะถึงไทยปุ๊บนะคะก็เดบิวต์เลยค่ะก็คัตตี้นะคะที่เรียกว่าธุรกิจได้เลยเนี่ยน่าจะเป็นประมาณช่วงปี3นะคะที่เรียนอยู่ที่ A-Bag คือช่วงนั้นเนี่ยเราก็เริ่มจะเป็นผู้บริโภคก่อนนะคะก็มีการซื้อขายกระเป๋าดีไซเนอร์แบ็กอะไรอย่างเงี้ยนะคะสมัยนั้นเนี่ยเขาจะซื้อกันในเว็บสยามแบรนด์เนมอ่ะใครเกิดทันไหมถ้าใครทันก็คือเราเป็นเพื่อนกันนะคะก็เข้าไปซื้อขายนะเริ่มจะเป็นคนซื้อก่อนนะคะแล้วก็มีจุดหนึ่งค่ะที่ทำให้คัตตี้เห็นโอกาสทางด้านทำธุรกิจเทรดแบรนด์เนมนะคะคือว่าพี่ชายจะไปเที่ยวเยอรมันนะคะเราก็เลยฝากพี่ซื้อกระเป๋าจำได้เลยค่ะว่าก็คือหลุยส์ปีดี้นะคะราคารวม tax refund เนี่ยประมาณ 16,000 บาทนะคะแล้วเราก็มาใช้มาแบบสักระยะหนึ่งสั้นๆนะคะพอเราจะไปขายต่อเนี่ยเราไปขายในสยามแบรนด์เนมเนี่ยขนาดเราใช้แล้วเรายังขายได้ 18,000 บาทได้กำไรตั้ง 2,000 บาทเนี่ยแต่ถ้าเราเนี่ยขายตั้งแต่ตอนที่เรายังไม่ใช้เลยเป็นมือหนึ่งเลยเราจะขายได้ประมาณ 22,000 บาทนะคะเท่ากับว่าได้มาจิ้นประมาณแบบเกือบ 40% นะคะพี่ก็เลยมองเห็นโอกาสตรงนี้นะคะเราก็เริ่มเป็นแม่ค้าคนกลางนะคะรับของเขาเนี่ยมาลงขายค่ะก็มีทั้งลงในสยามแบรนด์เนมนะคะหรือว่าลงใน Facebook ส่วนตัวนะคะซึ่ง Facebook ส่วนตัวเนี่ยลูกค้านะคะก็จะเป็นเพื่อนในมหาลัยรุ่นพี่รุ่นน้องในมหาลัยรุ่นพี่รุ่นน้องในคณะนะคะเพราะว่าเขาเนี่ยก็ให้ความเชื่อถือเราที่ซื้อกับเราเพราะว่าเรามีตัวตนจริงอะไรอย่างเงี้ยยังจำได้เลยว่าสมัยนั้นมีแบบเอากระเป๋าตังค์หลุยใดๆก็ตามนะคะไปส่งของให้เพื่อนที่มหาลัยนะคะแล้วก็พอทำไปทำมาเนี่ยพี่แอร์เนี่ยก็เริ่มแบบไว้ใจนะคะมีเอาสต็อกมาให้เราขายก่อนเลยเช่นกระเป๋าลองชอมใดๆนะคะก็โพสต์ขายไปค่ะแล้วก็มีเริ่มเป็น iPad iPhone บ้างนะคะจากรุ่นพี่ในมหาลัยที่เขาแบบนำเข้ามานะคะก็จนมีเงินเก็บนะคะ1 ล้านบาทแรกค่ะตอนที่เรียนอยู่ปี3นะคะซึ่งเงินเก็บก้อนนั้นนะคะคัตตี้ก็ไม่ได้เอามาเป็นของตัวเองนะก็ให้ที่บ้านไปหมดเลยนะคะเพราะว่ามีพี่ชายแล้วเราเห็นเฮ้ยพี่ชายตอนที่เขาทำงานเขาได้เงินก้อนแรกเขาให้ที่บ้านแบบใส่ซองให้ว่าเฮ้ยเงินก้อนแรกของผมเรารู้สึกว่ามันดูภูมิใจจังแล้วก็อยากทำอย่างนั้นแล้วก็ทำบ้างจริงๆเราเคยให้ก้อนแรกตอนที่เราอยู่ประมาณน่าจะอายุประมาณ17ไปถ่ายโฆษณารองเท้านักเรียนเนี่ยได้ประมาณ 15,000 บาทก็ให้ที่บ้านไปอันนี้ก็เป็นอีกก้อนหนึ่งที่ให้ที่บ้านไปทั้งหมดเลยนะคะหลังจากนั้นก็ธุรกิจที่2นะคะก็คือเปิดแบรนด์เสื้อผ้า Made of Fabric ค่ะตอนนั้นเนี่ยก็เริ่มจะเป็นผู้บริโภคอีกแล้วนะคะคัตตี้เนี่ยเป็นคนที่ไซส์แบบจิ๋วกว่าปกติมากเอว22เอว21อย่างเงี้ยทุกคนซื้อเสื้อผ้าที่ไหนเนี่ยต้องแก้ตลอดนะคะแล้วก็เริ่มตัดใส่เองบ้างอะไรบ้างนะคะก็เลยคิดว่ามันต้องมีลูกค้าที่เป็นแบบเรานี่แหละที่ไซส์มันไม่ได้แบบว่าตามสแตนดาร์ดเราก็เลยมองเห็นตรงนี้ทำเป็นร้านเสื้อผ้าเนี่ยที่ Tailor Made นะคะตัดตามไซส์แต่เป็นออนไลน์นะคะก็คือเป็นเจ้าแรกๆเลยตอนนั้นเนี่ยธุรกิจใน Facebook ก็คือใหม่มากหรือคือเราเป็นคนแรกๆเลยที่ได้ทำนะคะก็ใช้เงินทุนนะคะขอมาจากที่บ้านนะคะ 40,000 บาทค่ะทำทุกอย่างเองหมดตั้งแต่0ถึงแบบ100เลยทุกคนไปเขาเรียกอะไรตั้งแต่ดีไซน์แบบเสื้อผ้าเองนะคะแล้วก็ซอร์ซิ่งวัตถุดิบพวกผ้าอะไหล่ซิปต่างๆเองนะคะหาช่างเองคุยกับช่างเองนะคะฟิตติ้งลองชุดเองนะคะไปถ่ายแบบเองแต่งหน้าทำผมเองนะคะได้รูปเสร็จแล้วนะคะรีทัชเองทำกราฟิกเองนะคะรูปก็คือแบบโบ๊ะบะมากแบบแบ็กกราวด์แบบบางทีถ่ายในหอพักที่อยู่ A-Bag แล้วเราก็เอาแบบบรัชใน Photoshop ลบข้างหลังให้มันเป็นพื้นเรียบให้มันเป็นสตูดิโอทุกคนคือรูปก็คือโป๊ะมากแต่ก็คือขายได้ออกแบบโลโก้เองเสร็จพอจะขายนะคะตอบไลน์เองนะคะทำวิธีวัดไซส์เอง QC สินค้าเองเอาของไปส่งเองก็มีส่งให้เขาที่มหาลัยนะคะแต่ว่าก็คือทำให้ได้รายได้เดือนแรกนะคะ 200,000 บาทก็รู้สึกเฮ้ยแบบมันมี potential นะเราน่าจะทำมันจริงจังมากขึ้นนะคะก็เริ่มทำจริงจังมากขึ้นพอเริ่มมีทุนเพิ่มขึ้นนะคะก็เริ่มรีคูททีมต่างๆเข้ามาให้มัน professional มากขึ้นนะคะจากเป้าหมายแรกที่คิดว่าเฮ้ยถ้าเรียนจบ A-Bag ปี 4เนี่ยจะไปเรียนต่อที่ต่างประเทศนะคะแพลนที่วางไว้ก็เลยเปลี่ยนเป็นแบบมาทำธุรกิจต่อก่อนหน่อยละกันจาก Made of Fabric นะคะก็มาสู่ Baby Kiss ค่ะก็หลังจากเริ่มมีเงินทุนมาแล้วนะคะก็ไปลงทุน Baby Kiss 500,000 บาทค่ะทุกคนผลิตของมาเนี่ยยัง
ไม่ทันได้ของเลยนะก็คือขอเอาตัวอย่างก่อนนะคะไปลงรีวิวในโซเชียลแคมค่ะตอนนั้นแล้วก็เปิดรับพรีออเดอร์นะคะคืนทุนนะคะภายใน 2-3 วันแรกเลยเพราะว่ามีตัวแทนจำหน่ายค่ะทุกคนก็จากนั้นก็ develop product ต่างๆมาเรื่อยๆนะคะจะบอกว่า Baby Kiss เนี่ยเป็นตัวที่ทำรายได้เงินสดเทคาตี้ค่อนข้างดีทำให้เราแบบซื้อรถคันแรกในชีวิตได้ซื้อบ้านหลังแรกให้ตัวเองได้นะคะเงินสดหมดเลยและความลับก็คือมีทีมงานทั้งหมดอยู่แค่3คนเท่านั้นนะคะก็คือนับแคตตี้ด้วยหนึ่งในนั้นนะคะแทบแบบไม่มีพนักงานเลยแล้วก็เอาซอร์สนะคะกราฟิกก็เอาซอร์สกันทั้งนั้นเลยค่ะจริงๆซึ่งธุรกิจ Baby Kiss เป็นธุรกิจที่ทุกวันนี้เวลาแคตตี้ไปเจอแบบน้องๆ KOL ยุคใหม่เป็นนางแบบของแฟดทุกคนก็จะพูดว่าเนี่ยใช้ Baby Kiss ตลอดเลยนะพี่แคตตี้แต่ก่อนใช้ Baby Kiss หรือว่าลูกค้าที่มาผลิตที่โรงงานอาหารเสริมทุกวันนี้เขาก็จะบอกว่าเขาแบบเคยใช้ Baby Kiss มาก่อนนะคะค่อนข้างเป็นอะไรที่แบบเป็นตำนานไม่รู้ใครในนี้เคยแบบใช้หรือเปล่าหลังจากนั้นนะคะก็เริ่มมาทำแผ่นหอมใส่รถเท็ดอาคานะคะทุกธุรกิจที่แคตตี้เริ่มทำแคตตี้มักจะเริ่มจากเป็นผู้ตอบไลน์เองนะทุกคนเพราะว่าเราจะอยากจะรู้ว่าเวลาต่อไปเนี่ยลูกค้าเขาถามมากถามน้อยแค่ไหนใน product เนี้ยเขาอยากรู้อะไรเพื่อเราจะทำตรงเนี้ยไปเทรนพนักงานต่อได้แล้วก็จะได้รู้ตัว product จริงๆรู้ตัวลูกค้าจริงๆที่เขามาซื้อเนี่ยเขาเป็นกลุ่มลูกค้าประเภทไหนนะคะหลังจากเท็ดอาคาก็มีขนตาปลอมไอเซโซค่ะทุกคนและต่อด้วย Contact Lens Catherine X Kitty Kawaii นะคะแล้วก็มีมาร์คหน้าโปรเฟสมานะคะอันนี้ผลิตที่เกาหลีนะคะตอนก็จะเป็นช่วงที่เรียนปริญญาโทอยู่ที่อังกฤษนะคะก็ได้ไอเดียเกิดขึ้นมาตอนที่ทำรีพอร์ตนะคะว่าเรารู้สึกว่าอยากจะกลับไปที่ไทยแล้วก็ทำแบรนด์เสื้อผ้าที่เป็นแบบออกแบบโดยยังดีไซเนอร์แต่ว่าราคาจับต้องได้นะคะให้เขาได้ใส่แบบราคาจับต้องได้แต่เป็นแบบที่ถูกดีไซน์มาไม่ใช่แบบเฮ้ยเพนไปหมดแล้วมันก็ตอบโจทย์กับทาร์เก็ตช่วงนั้นที่เป็นยุค Instagrammer คนซื้อเสื้อผ้าเพื่อใส่ถ่ายรูปใส่ไปเที่ยวใส่อะไรแล้วเขาก็แบบใส่เหมือนแบบได้ไม่กี่ทีก็คือราคามันควรจะน่ารักหน่อยแล้วก็ไปปล่อยต่อการเทรดกันนะคะก็เลยมาเป็นไอเดียของการทำแบรนด์เสื้อผ้า Fat to 112ค่ะก็รีบบีฟกราฟิกดีไซเนอร์เลยออกแบบโลโก้ออกแบบแท็กลาเบลต่างๆนะคะถึงไทยปุ๊บนะคะก็เดบิวต์เลยค่ะและหลังจากนั้นก็ทำแฟดทัวร์มาประมาณ3ปีใช่ไหมคะจนมาถึงยุคโควิดนะคะทุกคนธุรกิจเสื้อผ้าก็เริ่มชะลอตัวเพราะว่าฐานลูกค้าของอาร์ตี้ที่ซื้อแฟดทัวร์จะเป็นลูกค้าที่ซื้อเพื่อใส่ไปเที่ยวนะคะก็จะเป็นชุดที่ค่อนข้างเป็นสไตล์ vacationist นะคะพอมีโควิดคนก็ไม่ค่อยได้ไปเที่ยวและยอดขายก็ตกนะคะอาร์ตี้ก็เลยได้มาทำ Life Saver ค่ะก็เกิดจากตรงนี้แหละที่เรามองเห็นว่าเฮ้ยมันควรจะมี Hygienic Product ก็เป็นเจ้าแรกๆเลยที่ทำสเปรย์แอลกอฮอล์ที่เป็นก๊าซเราออกเป็นเจ้าแรกๆเลยค่ะยังไม่ทันได้จ่ายค่าผลิตเลยแต่ว่าเรามาเปิดพรีออเดอร์ก่อนก็คือคืนทุนในแบบ1นาทีแรกกลายเป็นว่ายอดเงินที่เข้ามาตรงนั้นที่เขาพรีออเดอร์กับเราตัวแทนจำหน่ายต่างเราก็เอาไปต่อยอดผลิตเพิ่มวอลลุ่มได้จำได้ว่าช่วงนั้นเนี่ยก็คือแพคเกจจิ้งนี้มันขาดตลาดมากๆแต่มาไวไปไวมากหลังจากนั้นไม่นานนะคนก็ทำกันมาเต็มนะคะก็กลายเป็นว่าแพคเกจจิ้งที่มันเคยราคาสูงทุกคนดรอปหมดเลยสมมติว่าผ่านไปเดือนนึงกล่องที่เราสต็อกอยู่มันราคาตกลง10 เท่าแต่เราก็ไม่เดือดร้อนตรงที่ว่าเราคืนทุนตั้งแต่1นาทีแรกไปแล้วนะคะมันก็เป็นเหมือนกับว่าเราเสียกำไรประมาณนั้นนะคะจาก Life Saver นะคะแล้วก็มาต่อยอดเป็น Life Innova ค่ะเป็นโรงงานรับผลิตอาหารเสริมนะคะซึ่งก่อนที่ทำโรงงานนี้นะคะคือคัตตี้มีความฝันว่าอยากจะยกระดับด้าน wellness ในประเทศนะคะเพราะตอนนั้นคัตตี้สนใจเรื่อง wellness มากนะคะถึงขั้นแบบไปเรียนเพิ่มเติมด้าน anti aging เลยนะคะแล้วก็อยากจะทำโรงงาน wellness supplement นะคะที่ให้แรงบันดาลใจนะคะ health and beauty ให้ sustain ขึ้นเปลี่ยนมุมมองว่าแบบอาหารเสริมต้องกินเพื่อให้ผอมขาวเพื่อไป impress เพศตรงข้ามหรือว่า impress คนในสังคมแต่อยากจะให้เปลี่ยนตรงนี้มาเป็นแบบความงามที่มันอยู่บนพื้นฐาน beauty from inside out พื้นฐานของสุขภาพที่ดีจิตใจที่แจ่มใสหรือว่าการให้อะไรกับสังคมนะคะก็เลยเป็นแรงบันดาลใจความฝันเนี่ยว่าเราต้องเริ่มจากการเป็นรากฐานหรือเป็นผู้ผลิตก่อนเลยนะคะก็เลยมาทำโรงงานอาหารเสริม Life Innova แต่ว่าคัตตี้เห็นว่าในยุคโควิดตลาด Health and Beauty มันโตเรามองแฟกต์ตรงนั้นนะคะเราก็เลยได้ทำและพอทำจริงๆตอนนี้ก็มี account ลูกค้ากว่า80เจ้าแล้วยังเปิดไม่ถึง1ปีนะคะหลังจาก Life Innova ก็เป็นแฟดคาเฟ่นะคะ and Studio ค่ะก็คือตรงนี้ที่นั่งถ่ายอยู่นะคะเห็นโอกาสจากการที่เราเป็นร้านเสื้อผ้าเนาะแล้วก็แบบมีการไปถ่ายแบบตามคาเฟ่สตูดิโอต่างๆแล้วก็เลยมองว่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้คาเฟ่มันอยู่ที่ไหนก็ได้นะคะการเอาตึกเก่าที่มีอยู่แล้วเนี่ยมารีโนเวทสร้างมูลค่านะคะมันก็ทำให้ตรงนั้นเนี่ยเกิดแบบ happening ขึ้นมาได้เหมือนกันนะคะต่อด้วยทำขนม Paul and Kate ค่ะก็เป็นเมอแรงนะคะมิติใหม่ที่
ที่อร่อยแล้วก็ใช้พรีเมียมอินกรีเดียนนะคะเพื่อให้คนทานแล้วแฮปปี้โนกิวตี้ตัวเมอร์แรงตรงนี้นะคะมีเป้าหมายอยากจะให้ go global เลยตอนนี้ก็คือส่งออกไปหลายประเทศมากๆนะคะมี exclusive distributor นะคะสิงคโปร์ไต้หวันมาเลเซียนะคะแล้วก็กำลังจะมี develop เป็นตัว homemade series นะคะเป็นแบบอีกไลน์หนึ่งนะคะเป็นไลน์ที่แมสขึ้นนะคะเพื่อเข้าขายใน7-Eleven ค่ะนี่ก็เดี๋ยวฝากติดตามกันต่อนะคะแล้วก็อนาคตอันใกล้นะคะก็กำลังมีอาหารเสริมวิตามินแม่และเด็กนะคะก็เป็นแพชชั่นจากการที่เราท้องแล้วเราทานวิตามินวันหนึ่งแบบ 6-7 เม็ดอะเราก็เลยแบบหุ้นส่วนกับพี่ปอ BFF นะคะที่เขาก็ถนัดในด้าน beauty premium อยู่แล้วนะคะแล้วก็มีที่ปรึกษานะคะเป็นหมอสูอันดับต้นๆของประเทศเลยนะคะมาช่วยฟอร์มูลเลตสูตรนะคะให้มันจบในเม็ดเดียวค่ะแล้วก็ในตัว Paul and Kate นะคะก็จะมีแผนในอนาคตนะคะขยายไลน์นะคะรับผลิต OEM เพิ่มอีกด้วยค่ะเผื่อว่าใครอยากจะทำธุรกิจขนมนะคะไว้อนาคตก็มาเป็นพาร์ทเนอร์กับคัตตี้ได้ค่ะเวลาตั้ง ARC ใน Instagram อ่ะจะคนเพราะว่ามีแบบเด็กๆมาถามคำถามเกี่ยวกับอยากทำธุรกิจเยอะแต่ว่าพบว่าสิ่งหนึ่งอ่ะที่เขาจะ struggle กันอ่ะคือเขาอ่ะกลัวเสียหน้าคือมักจะเป็นคำถามประมาณว่าหนูอยากทำแต่กลัวไม่ประสบความสำเร็จเราอายเพื่อนหรือว่าพอจะทำแล้วเพื่อนก็บอกว่าแกจะมาขายของหลายๆคนจะแคร์เรื่องแบบการเสียหน้าแต่คัตตี้มองว่าแบบเราทำไปเถอะณตอนนั้นถามว่าคัตตี้มีเสียงรอบข้างที่เบรกไหมมันก็มีนะเพื่อนในคลาสก็บอกว่าเสื้อผ้าแบบนี้คงมีแต่แกนั่นแหละที่ใส่ใครเขาจะไปใส่วะโคตรแบลเลยถูกปะแต่ทุกวันนี้เรามีฐานลูกค้า 300,000 กว่าคนที่ใส่ชุดแบลนั้นอยู่ถ้าวันนั้นเราฟังเสียงรอบข้างอะแล้วเราไม่ได้ทำอะวันนี้เราก็คงไม่ได้มาถึงทุกวันนี้เราก็ต้องขอบคุณตัวเองที่ณวันนั้นเราเลือกที่จะทำตามที่ตัวเองอยากทำก็ถ้าคนที่กำลังคิดอย่างนี้อยู่ว่าฟังเสียงรอบข้างแล้วไม่กล้าทำอะก็ให้มองที่อนาคตว่าทำอะไรที่อนาคตของน้องๆจะมาขอบคุณตัวเองในวันนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อีกอันนึงก็คือบางคนดูคัตตี้ก็อาจจะรู้สึกว่าการประสบความสำเร็จต้องทำธุรกิจเท่านั้นหรือเปล่าจริงๆไม่ใช่เลยนะคือเราไม่จำเป็นต้องแบบไปเดินตามรถแมพของใครบางคนถนัดเป็นทำธุรกิจของตัวเองแต่หลายๆคนถนัดเป็นพนักงานประจำให้คัตตี้ไปทำเป็นพนักงานประจำคัตตี้อาจจะไม่ใช่พนักงานประจำที่เติบโตก็ได้ถูกปะบางคนถนัดคอนซัลท์แต่มาทำเองทำไม่ได้ก็มีฉะนั้นเนี่ยมันไม่ต้องเป็นว่าคุณต้องเป็นเจ้าของธุรกิจเท่านั้นคุณสามารถประสบความสำเร็จในเส้นทางอื่นได้เป็นพนักงานดีเด่นก็ประสบความสำเร็จได้ไม่จำเป็นต้องแบบมาทำตามเราหรือว่าเอาความสำเร็จของใครมากดดันตัวเองนะคะค่ะเท่านี้ค่ะใครมีอะไรก็คอมเมนต์กันว่าเคยผ่านมาใครเคยเป็นลูกค้าคัตตี้มาก่อนบ้างเม้นให้ฟังหน่อยไปแล้วค่ะอย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะบ๊ายบายฝากไป follow ธุรกิจคัตตี้ด้วยนะทั้งหมดนี้เลยบ๊ายบายลืมอีกธุรกิจหนึ่งทุกคนก็คือล่าสุดนะคะอันนี้คือเหตุเกิดจากตอนช่วงก่อนคลอด3 วันคือสามีไม่ให้ออกจากบ้านได้ธุรกิจขึ้นมาใหม่นะคะก็คือ Selected by Katie นะคะก็เป็นร้านสกินแคร์นำเข้าจากต่างประเทศนะคะก็เป็นสกินแคร์ที่คัตตี้ใช้เองนะคะแล้วเขาไม่มีช็อปที่ไทยนะคะคัตตี้ก็ดีลกับ Authorized Dealer นะคะเอามาขายใน IG ขายขำๆเขียนคอนเทนต์เองรีวิวเองตอนแรกๆคือแบบว่างตอบไลน์เองเลยแฟนไม่ให้ไปขายของไม่ให้เข้าออฟฟิศไปไลฟ์สดนะคะก็หาทำวันคลอดทุกคนในคลิปเบ่ง2 ทียังนั่งตอบเลยแต่ไปมานะคะกลายเป็นว่าแบบมันดีเว้ยแบบคนแบบมาซื้อซ้ำนะคะบินนึงแต่ละคนซื้อแบบ20,000อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เลยเริ่มมาทำจริงจังค่ะเผื่อว่าใครอยากจะเอฟก็เข้าไปดูเข้าไปเอฟเพิ่มได้แปะให้เยอะจนลืมธุรกิจนะคะวันนี้ไปแล้วไปจริงบ๊ายบายนี่มากินด้วยนะคะนมป๊อปคอร์นอร่อยมาก